นี่ครับตลาดน้ำสวนบัวครับอันนี้ย้อนแสงนิดนึงครับมีช้างอัยรานะครับและข้างในตลาดนี้นะครับมีนี่เลยครับนี่โฮมสเตย์ครับแต่ฝั่งนี้มืดเดี๋ยวผมไปถ่ายอีกฝั่งให้ดูครับมาดูบรรยากาศตลาดน้ำวันนี้ก็เปิดนะครับ15 เมษายนวันสงกรานต์เปิดถึง16มีส่งน้ำนะครับมีบริการมอเตอร์ไซค์รับส่งปากซอยครั้งละ100นี่ครับมีห้องคาราโอเกะด้วยกาแฟเปิดแล้วมาดูบรรยากาศก่อนนะครับนี่มีร้านอาหารด้วยนะครับนี่ฮะแต่สงกรานต์ปิดแต่ตลาดน้ำขายของกินก๋วยเตี๋ยวนี่ไม่ปิดนะครับเนี่ยครับมะพร้าวมะม่วงได้บรรยากาศชาวสวนคาปูชิโน่เย็นจะเอาอะไรใครกินอะไรสั่งเลยมาถ่ายคลิปก่อนนี่ครับก๋วยเตี๋ยวนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือมีหลายอย่างนี่ครับพ่อค้าแม่ค้าเริ่มมานี่พี่นี่ครับเอาแบบเมื่อกี้มีของเล่นขายด้วยนะครับข้าวปูเย็นนี่ครับมีขายของแฮนด์เมดครับน่ารักร้านนี้ขายกล้วยครับ